สวัสดีครับพบกับช่างเออีกแล้วนะครับวันนี้นะครับผมจะพาไปทำไอ้เจ้าโต๊ะนี่นะฮะโต๊ะพับอเนกประสงค์นะครับก็อเนกประสงค์สมชื่อนะครับใช้งานอะไรก็ได้นะฮะความกว้างความยาวขึ้นอยู่กับไม้ที่เรามีนะครับเรามีไม้อะไรก็ตามนั้นนะครับแต่ว่าใช้สอยก็คือว่าเราสามารถพับเก็บได้ง่ายๆนะประหยัดพื้นที่ในการเก็บครับเก็บแล้วพับนี้ก็จะเหลือประมาณเท่านี้อย่างนี้ก็ได้หรือจะเก็บอย่างนี้ก็ได้นะฮะจะไม่อย่างนี้ก็แค่นี้นะแบบนี้จุ๊บแล้วก็เก็บแยกไปนะไปยางแอบเอาไว้ตรงไหนก็ได้ซอกไหนก็ได้นะครับประหยัดพื้นที่ในการเก็บนะครับเหมาะสำหรับท่านที่อยู่พื้นที่ใช้สอยน้อยๆเช่นคอนโดหรืออะไรพวกนี้นะครับต้องการมุมที่เก็บน้อยๆนะเวลาจะใช้งานที่ก็ค่อยชักออกมาครับก็สามารถเอาไปประยุกต์อ่านหนังสือได้อะไรได้นะนั่งกินมาม่าอะไรได้สบายๆนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำกันเลยครับครับต้องขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากว่าไฟล์ตอนที่ตัดเหล็กเตรียมเหล็กนะครับมันเสียนะก็เลยไม่สามารถเอามาให้ดูได้นะครับก็เลยมาโผล่ทีตอนประกอบเป็นรูปเป็นร่างนิดหน่อยนะครับแต่ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยคอมเมนต์ถามไม่ได้เลยครับเอาละครับเราจะมาวัดเริ่มจากตัวบนก่อนฮะชิ้นด้านยาวเนี่ย59-60 เซนนะครับ60 เซน60 เซนนะฮะตัวนี้ก็60 เซนเหมือนกันนะครับ60 เซนเห็นไหมครับ4เส้นนี้จะยาวเท่ากันหมดนี่นะยาวเท่ากันหมดนะครับ4เส้น1 2 3 4นี่4เส้นนี้นะยาวเท่ากันเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่เรานะเสร็จแล้วเส้นนี้นะครับเส้นนี้กับเส้นนี้นะครับเส้นนี้กับเส้นนี้นะเส้นด้านล่างนะครับยาวเท่ากันนะเท่าไหร่ก็ได้ครับขึ้นอยู่กับขนาดของไม้นะแต่ของผมอยู่ที่45นะทั้ง2อันนะครับเสร็จแล้วนะครับเรามาดูเหล็กตัวนี้กันเหล็กตัวนี้2ตัวนี้ก็จะให้เท่ากันก็ได้หรือจะให้เล็กกว่าก็ได้ครับอันนี้ผมให้ตัดเหล็กมาเท่ากันที่35นะทั้ง2อันนะครับสำหรับเหล็กนะครับส่วนใหญ่แล้วถ้าด้านเดียวกันจะเท่ากันเกือบหมดนะยกตัวอย่างเช่นชิ้นนี้ขนาดเท่ากันนะชิ้นนี้กับชิ้นนี้ขนาดเท่ากันนะแล้วก็ชิ้นนี้กับชิ้นนี้ขนาดเท่ากันเช่นกันนะครับแต่แตกต่างกันที่ตรงไหนแตกต่างกันตอนชิ้นหนึ่งเนี่ยเล็กกว่าอีกชิ้นหนึ่งแคบกว่านะครับหรือว่าเล็กกว่าพูดต้องบอกว่าแคบกว่านะสังเกตดูดีๆนะครับนี่นะอย่างนี้ไม่ทราบว่าจะเห็นไหมนะครับอย่างนี้กันอย่างนี้นะครับอันนี้เห็นไหมครับอันนี้มันกว้างกว่านะครับจะมีอันนึงกว้างกว่าอีกอันนึงเนื่องจากว่าเราจะต้องใส่เข้าไปแบบนี้นะครับเราจะต้องสวมเข้าไปแบบนี้นะเพื่อที่จะกางแล้วมันจะได้เป็นอย่างนี้มันก็เลยต้องกว้างกว่าแค่นี้เองครับง่ายๆครับของผมเนี่ยสเกลจะเป็นตรงนี้กว้าง30 เซนอันกว้างนะครับด้านในของอันกว้างนะ30 เซนนะแล้วก็ด้านนอกของอันแคบนะครับก็ให้อยู่สัก 29.5 อะไรประมาณนี้ครับ
ก็แต้มเอาไว้ก่อนนะเอาละครับคราวนี้เราก็ถอดออกมาได้เลยถอดออกมาแล้วก็เชื่อมครับจากนั้นก็ว่าจะทำพ่นสีสเปรย์ด้านนะครับเป็นสีดำด้านนะครับจากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับเรากะว่าเราจะเอาสูงสักแค่ไหนนะผมเอาสูงสักแค่นี้แล้วกันจริงๆมันวางไม้บังคับอย่างเงี้ยแค่นี้อย่างเงี้ยเราก็มาร์กไว้นะครับแค่นี้นะครับปุ๊บนะคร่าวๆนะครับเสร็จแล้วก็มาลองวัดดูว่ามันเท่ากันไหมนะฮะขั้นตอนนี้ใครจะใช้ตลับเมตรวัดให้พอดีก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะเสร็จแล้วนะครับก็ติดไม้ตัวนี้เข้าไปด้วยเจ้านี่กันนะครับใช้ตะปูเกียวแบบนี้นะครับยิงเข้าไปได้เลยกับไม้ตัวนี้นะไม้นี้มันนิ่มอยู่แล้วนะครับโอเคแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสับนะเวลาใช้เนี่ยเราก็จะกางแบบนี้งงไหมครับเอาละครับคราวนี้หลังจากเรายึดตรงนี้เสร็จแล้วนะเราก็ต้องมาทำสายกันหลุดนะครับสายคาดอย่างนี้นะคาดยาวอย่างนี้นะครับกันมันหลุดนะคื
คือการมันหลุดขามันหลุดออกอย่างเงี้ยเราก็คาดเอาไว้นะครับสายการหลุดก็ง่ายๆเลยครับไม่มีอะไรมากมายใช้ไอ้สายนี้แหละมีขายตามร้าน20 บาทหมดเลยนะฮะตอนนี้นะครับใส่ไปนี้เลยก็จะอยู่ประมาณนี้คราวนี้เราก็ยิงตะปูเกลียวใส่ตรงนี้ครับเพื่อยึดสายนี้แค่นี้เองนะครับใครจะยิงทั้งตัวหรือ2 ตัวก็ได้นะแล้วแต่เรานะครับอีกข้างหนึ่งนะครับยิงไปก่อนเลยครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปปรับตึงเอาทีหลังก็ได้โอเคนี่แหละครับนี่นะฮะเราจะตัดปลายด้านนี้ออกยิงสักน็อตสักตัว2 ตัวก็ได้ครับแล้วแต่เรานะตรงนี้เองอันนี้เราก็ต้องนะครับนี่นะฮะก็ไม่หลุดไปไหนนะครับแค่นี้เองนะครับวิธีการประกอบนะครับก็ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรนะครับมาจากนี้นะครับใส่ล็อกปุ๊บครับเสร็จแล้วก็ยกพลิกนี่ครับแค่นี้เสร็จแล้วนะครับเหมาะสำหรับบ้านที่หรือว่าน้องๆที่อยู่หอพักนะครับแล้วก็คุณพ่อหรือคุณแม่อยากทำให้ลูกนะครับไว้นั่งกินข้าวไว้อ่านหนังสือไว้อะไรนะก็เหมาะเลยนะครับง่ายๆขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงอย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับไปลองทำดูเล่นๆกันนะครับงบประมาณที่ใช้เนี่ยไม่รวมไม้เนี่ยเฉพาะค่าเหล็กนี้ไม่กี่บาทหรอกครับไม่กี่ร้อยไม่ถึง100ด้วยซ้ำนะค่าเหล็กเพราะเหล็กเส้นหนึ่งมันไม่กี่บาทเอง